มีออร่านะปกติน้องพิมพ์เขาจะผิวแบบแห้งมากเลยอันนี้แบบเห็นไหมคะแสงแบบรู้สึกหน้ารู้สึกดูฉ่ำขึ้นเนาะแล้วก็ปกติเป็นคนที่หางตาตกนิดนึงใช่ก็จะได้แบบยกตาขึ้นนิดนึงค่ะอยากได้ลุคแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe นะคะ Jena Jena Makeup นะคะ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube นะคะโอเคตามไปดูกันเลย